บอกว่าเป็นข่าวที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยตกอกตกใจค่ะเมื่อทางด้านผู้ประกาศข่าวหญิงคนดังค่ะอย่างคุณแอมสโรชาพรอุดมศักดิ์มีรายงานข่าวว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่29กันยายนที่ผ่านมาค่ะคุณแอมเกิดอาการชักเกร็งอย่างรุนแรงแล้วก็หมดสติซึ่งทางครอบครัวเองเนี่ยได้ออกมาบอกว่าเหตุผลที่เกิดอาการชักเกร็งแล้วก็หมดสติไปในครั้งนี้ค่ะมาจากผลข้างเคียงจากโรคมะเร็งที่เธอต่อสู้มาเป็นระยะเวลานานหลายปีซึ่งในขณะนี้ตัวโรคค่ะได้ลุกลามไปยังหลายอวัยวะอื่นๆในร่างกายอีกเยอะส่งผลให้อาการของคุณแอมเนี่ยทรุดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็เกิดอาการชักเกร็งค่ะโดยปัจจุบันค่ะคุณแอมอยู่ในสภาวะที่ยังไม่รู้สึกตัวซึ่งตอนนี้ค่ะพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านโดยเป็นความตั้งใจของตัวคุณแอมเองค่ะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โดยคุณแอมบอกว่าหากว่าต้องถึงวาระสุดท้ายของชีวิตจริงๆเนี่ยขอให้ได้จากไปอย่างสงบท่ามกลางครอบครัวขอไม่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ขอเลือกที่จะอยู่ที่บ้านแทนโดยคุณแอมค่ะเขาบอกว่าเจตจำนงของเขาเนี่ยขอรักษาตัวอยู่ที่บ้านเพราะโรงพยาบาลเนี่ยรู้สึกห่างไกลจากความอบอุ่นโดยทางด้านครอบครัวของคุณแอมค่ะรวมถึงญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดก็ได้ขอความร่วมมือแล้วก็ขอน้ำใจจากทุกท่านที่รักและห่วงใยคุณแอมค่ะให้ร่วมกันอธิษฐานและภาวนาไม่ว่าจะเพื่อการจากไปอย่างสงบหากเป็นวาระสุดท้ายของเธอจริงๆหรือเพื่อการฟื้นคืนอย่างปาฏิหาริย์หากยังไม่ถึงเวลาที่คุณแอมต้องไปค่ะโดยเฉพาะในแบบที่คุณแอมเองเคยขอไว้ค่ะว่าหากมีโอกาสฟื้นขึ้นมาอีกครั้งขอให้ไม่หลงเหลืออาการอัมพฤกษ์อัมพาตหรือความทรมานจากโรคใดๆอีกต่อไปซึ่งคุณแอมเนี่ยครั้งหนึ่งค่ะเคยบอกว่าหากจะจากไปก็ขอให้จากไปอย่างสมศักดิ์ศรีในที่ที่มีความรักและครอบครัวอยู่ข้างๆและหลังจากโพสต์ดังกล่าวค่ะของคุณแอมเนี่ยที่ออกมาอัปเดตอาการตัวคุณแอมเองค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็ต้องบอกว่ามีผู้คนจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะแฟนคลับที่เคยติดตามผลงานของคุณแอมในฐานะเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วก็เป็นพิธีกรรายการข่าวชื่อดังเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจส่งคำอธิษฐานแล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆค่ะที่หลายๆคนเนี่ยเคยพบเคยเจอเคยมีต่อผู้หญิงที่แกร่งคนนี้แบบไม่ขาดสายหลายคนเนี่ยกล่าวว่าคุณแอมค่ะเป็นเสียงของความจริงในยุคที่ข่าวสารมีอิทธิพลต่อทิศทางของสังคมซึ่งคุณแอมเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในผู้ประกาศค่ะที่มีความกล้าความซื่อสัตย์และยืนหยัดในอุดมการณ์สื่ออย่างมั่นคงปัจจุบันค่ะคุณแอมสโรชาอายุ 47 ย่างเข้า 48 ปีค่ะซึ่งเธอเริ่มต้นเส้นทางชีวิตด้วยการศึกษาด้านการกระจายเสียงบอร์ดแคสติ้งจากมหาวิทยาลัยในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของความฝันในการเป็นผู้สื่อข่าวที่ใช้เสียงและภาพในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมเลยก็ว่าได้ค่ะและหลังจากที่จบการศึกษาจากสหรัฐอเมริกาค่ะคุณแอมเองก็กลับมาที่ประเทศไทยและเริ่มทำงานกับคุณสุทธิชัยหยุ่นที่ช่อง Nation TV ค่ะก่อนที่คุณแอมค่ะจะได้โอกาสเติบโตในสายงานอย่างก้าวกระโดดเมื่อได้ร่วมงานกับ Channel New Asia ที่ประเทศสิงคโปร์ในตำแหน่งผู้ประกาศข่าวภาคภาษาอังกฤษซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เสริมสร้างความเชี่ยวชาญด้านสื่อระดับสากลให้กับตัวคุณแอมเป็นอย่างมากแต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญค่ะที่ทำให้ชื่อของคุณแอมสโรชากลายเป็นที่รู้จักในวงของคนไทยในวงกว้างเกิดขึ้นเมื่อทางด้านคุณแอมค่ะร่วมเป็นพิธีกรกับทางด้านคุณสนธิริมทองกุลในรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ทางช่อง 9 อสมทซึ่งรายการดังกล่าวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในรายการข่าววิเคราะห์เชิงลึกค่ะที่ได้รับความนิยมสูงมากๆโดยคุณแอมเองเนี่ยรับบทบาทค่ะเป็นผู้ดำเนินรายการที่ช่วยชี้แจงข้อมูลเชิงลึกในภาษาที่เข้าถึงได้ง่ายซึ่งต่อมาคุณแอมค่ะยังมีบทบาทในรายการ News Talk และถือเป็นหนึ่งในนักข่าวหญิงที่มีสไตล์การนำเสนอข่าวเฉพาะตัวทั้งความชัดเจนจริงจังแล้วก็กล้าหาญในการตั้งคำถามค่ะซึ่งทำให้คุณแอมเนี่ยได้รับความเคารพจากคนในวงการสื่อสารมวลชนอย่างกว้างขวางโดยในเวลาต่อมาค่ะคุณแอมเองก็ได้ขยับขึ้นไปรับตำแหน่งเป็นผู้บริหารในวงการข่าวโดยดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท JKN News จำกัดซึ่งอยู่ในเครือของบริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชนซึ่งถือเป็นจุดที่แสดงถึงความสามารถของเธอที่ไม่ได้จำกัดเพียงแค่หน้าจอเท่านั้นค่ะแต่ยังรวมถึงวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนองค์กรข่าวในยุคใหม่ด้วยและเกี่ยวกับเรื่องราวอาการป่วยของคุณแอมเองค่ะหากย้อนกลับไปเมื่อปี 2561 คุณแอมค่ะได้ออกมาเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเธอกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งร้ายซึ่งในขณะนั้นเธอยังไม่ระบุรายละเอียดค่ะว่าเป็นชนิดใดแต่ได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมาค่ะว่าโรคนี้ได้เข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตของเธออย่างสิ้นเชิงจากคนที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบต้องกลับมาใส่ใจสุขภาพและเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนของชีวิตโดยคนใกล้ชิดของคุณแอมค่ะบอกว่าคุณแอมเองค่ะไม่เคยเรียกร้องความสงสารแต่กลับมองว่าโรคมะเร็งเนี่ยเป็นครูที่มาสอนให้เธอค่ะเห็นคุณค่าของชีวิตเห็นการให้อภัยแล้วก็การใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารักโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะคุณแอมเองเนี่ยก็เข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะทั้งการให้เคมีบำบัด
การฉายแสงและการดูแลจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแต่แม้จะเผชิญกับความเจ็บปวดอย่างหนักค่ะแต่ว่าคุณแอมเองก็บอกว่ามีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆแล้วก็พยายามใช้เวลาที่เหลือในการให้กำลังใจผู้อื่นหรือว่าผู้ป่วยท่านอื่นๆอยู่ตลอดเวลาค่ะและสุดท้ายค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณแอมสโรชาในครั้งนี้ด้วยค่ะ Grief. Up until about 4 months ago, I knew what the word meant. Now, I seriously doubt my understanding, my true understanding of what it means to go through or experience grief. I lost my mom 4 months ago, nearly. She was a diabetic for about nearly 3 decades. So, we all went through the motions of what being a diabetic meant, and all the perks that came with it, the hypertension, the heart disease, the liver failures, the kidney problems. We've been through that. And we always thought that, we were dealing with it the best that we knew how to. In the end, my dad and I knew, my mom also knew that this was the end, that this was it. We had the opportunity to say goodbye. I don't know how much that helped, to be totally honest. To this day, almost 4 months in, I still, on some days, feel it so profoundly that there's almost like a physical infestation there that I feel. And today, of all days, would have been my parents' 50th anniversary. My mom almost made it to her 50th golden anniversary. And my dad, today I had to watch my dad go through it all over again, I think. Losing his soulmate. They were together for nearly 50 years. They went out for about 3 years before that. So, and they weren't a normal couple. I mean, they were each other's shadows. So to watch him go through that, I think took a toll on me. And I tried to be strong. And I tried to tell myself that I need to be there for him. But the reason I'm putting this out there is because I want to know how I can best deal with this. Is there anyone out there who has been through something similar? And I'm sure there is, because people keep telling me that losing a parent is normal. It's natural. Every other person has probably gone through what you've gone through. However, I can't help thinking, or I can't help think that, my relationship with my mom was rather unique. We spoke on the phone several times a day. She knew most of my friends. We would gossip, we would talk, we would, just check in on each other constantly. I'm an only child, and it's always been just the 3 of us. I was married for a while, for 9 years, and then I'm Thai, so we are a traditional conservative Thai family, obviously. Very close-knit family.
And every time someone tries to tell me that losing a parent is natural, it's a natural way of life, I can hear myself screaming on the inside saying that I don't have a normal relationship with my mom. Our relationship wasn't just that. It was so much more. And on some days I'm okay. And on other days it's really not okay. And so having said that, I'm not suicidal. And I just would like to know if anyone out there has any advice on how to deal with grief. And I've done my homework, and I know the various stages of grief and what I should be feeling or what most people feel and whatnot. I just think it's very unique experience for everyone, and most likely most people probably don't go through the same thing, but it would be great if someone would just, with a similar situation to mine, just, you know, if I had siblings, I think things would be a lot different. And if I hadn't had such a close relationship with my mom, it would also be rather different. And I'm not undermining or belittling people who have lost their parents who may not have been as close. But I'm just saying that what I'm going through right now feels profoundly difficult. And I would like to know if there's a way, or if there's anyone with any advice out there who can tell me how I should go about making this process as easy as possible. This is not a cry for help in that sense. It's more of a, if you know of a way, or if there's something that you did that made you feel better, I'm all ears. Because I have to be there for my dad. And I know that I can never replace my mom's love for him. And he can't replace my mom's love for me, but I have to hold it together enough to make him at least rest assured that I'm able to handle it. And at some points in time, it doesn't feel as though I can handle it. So this is my cry for help, for lack of a better word. Any advice would be much appreciated. Thank you. Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวันอย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบลดได้ทุกช่องทางที่ Thainews